สถานะเป็นยังไงคะโสดครับโสดได้ยินคำนี้จากนักแสดงทีมงานเขาจะพูดเสมอว่าถ้าได้ทำงานกับพี่โอจะหลงรักพี่โออนุชิตก็เพราะเขายังไม่รู้จักโอดีพอเวลานั้นพอจะเล่าได้ไหมคะที่ว่ามันไม่ขำเลยนะเวลานั้นเขาจะตามมาบ้านสิ่งแรกที่บอกน้องสาวคือเก็บของมีคมให้หมดเขาเป็นคนคาดเดาไม่ได้กฎที่เราตกลงกันตั้งแต่แรกคือห้ามทำร้ายร่างกายถ้าทำปุ๊บจะเลิกปั๊บอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยเลือกที่จะทำร้ายร่างกายตัวเองนั่งตบหน้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในละครที่พี่โอเล่นเลยอะใช่หรือว่าโอ้มีหน้าบวกใบบุญพี่โอถึงเล่นเก่งไม่เกี่ยวไม่ได้อยากมีแฟนเลยแต่อยากมีลูกเพื่อให้ลูกคอยมาดูแลฉันตอนที่แบบแก่เท่าพี่โอมุมมองเรื่องนี้ไม่โสด Society ซีซั่น 2 สนับสนุนโดยห้างทองอรสาทั้ง 4 สาขาในอำเภอเมืองอำเภอบ้านตากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแขกรับเชิญของโสด Society EP นี้บอกเลยค่ะเป็นชายหนุ่มที่อบอุ่นค่ะมีคนบอกว่าถ้าได้ทำงานกับผู้ชายคนนี้จะหลงรักเขาขอต้อนรับพี่โออนุชิตสวัสดีค่ะพี่โอสวัสดีครับสวัสดีครับจริงไหมคะพี่โอได้ยินคำนี้จากนักแสดงทีมงานเขาจะพูดเสมอว่าถ้าได้ทำงานกับพี่โอจะหลงรักพี่โออนุชิตก็เพราะเขายังไม่รู้จักโอดีพอเพราะเขายังไม่เคยทำงานด้วยอย่างเงี้ยเหรอก็คือในฐานะเพื่อนร่วมงานโอว่าโอก็คงเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีตั้งใจทำงานแต่ว่าในฐานะถ้าเป็นเพื่อนหรือสนิทกันแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับอาจจะเป็นเพราะว่าพี่โอตั้งใจทำงานนอกจากผลงานก็เห็นว่าพี่โอเป็นคนแบบตั้งใจทำงานด้วยค่ะแล้วชื่อรายการของเราโสด Society ค่ะพี่โอสถานะเป็นยังไงคะโสดครับโสด100%ไหมคะพี่โสด100%ครับยังไม่ได้คุยกับใครอย่างเงี้ยหรอคะหรือว่าถ้าแค่แบบทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยถือว่าคุยกันไหมถ้าแค่นั้นไม่น่าใช่ไหมไม่ใช่เพราะฉะนั้นโอว่าโอโสด100%แล้วก็ยังไม่ได้อยู่ในขั้นตอนเพื่อทำความรู้จักและพัฒนาความสัมพันธ์กับใครเป็นพิเศษยังไม่มีครับโสดมานานแค่ไหนคะพี่โอ2 ปีกว่า2 ปีแหละอะ2 ปีใช่ครับเดือนมีนาคมสักปีหนึ่งแล้วก็โอ้โหนี่แสดงว่าเขาจำเดือนมีนาจำแสดงว่าก็ต้องเป็นความประทับใจที่ดีไหมคะถึงจำรายละเอียดทุกคนเป็นความประทับใจที่ดีครับแสดงว่าพี่โอไม่เคยเจอใครที่แบบรักที่แบบพังทำไมพี่โอหัวเราะอย่างนั้นน้องสาวก็จะรู้ทุกเรื่องก็มีความทรงจำที่ณเวลานั้นมันไม่ขำมันไม่ตลกแต่ว่าทุกวันนี้เวลานึกย้อนกลับไปมันจะตลกนะครับเพราะก็เคยเจอมาหลากหลายรูปแบบแต่ว่าทุกคนก็เป็นความทรงจำที่ดีเวลานั้นพอจะเล่าได้ไหมคะที่ว่ามันไม่ขำเลยนะเวลานั้นเขาจะตามมาบ้านสิ่งแรกที่บอกน้องสาวคือเก็บของมีคมให้หมดหุยอันนี้ขนลุกนะคะใช่ครับคือเขาเป็นคนคาดเดาไม่ได้ตอนหลังเลยรู้ว่าเขาเป็นคนที่รู้ว่าเรามีจุดอ่อนอะไรแล้วก็ดูเหมือนเล่นกับความรู้สึกแล้วก็ใช้จุดอ่อนนั้นให้เป็นประโยชน์ดูอย่างนี้ดูเหมือนร้ายนะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ร้ายขนาดนั้นอย่างเช่นสมมุติไปในที่สาธารณะเขาไม่ได้เป็นนักแสดงหรือคนมีชื่อเสียงเขาก็เลือกที่จะเสียงดังพี่โอหรืออะไรอย่างเงี้ยปุ๊บเขาจะรู้แล้วว่าเราจะเริ่มต้องยอมถ้าเขาจะเสียงดังด้วยลักษณะงานเรามันไม่ได้นะมันจะไปโวยวายแต่ณเวลานั้นมันยังไม่มีกล้องมือถือหรืออะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็คือเขาก็จะใช้ตรงนี้เป็นจุดอ่อนใช่ครับถ้าไม่เกิดว่าไม่รับสายนี่คือจะบุกไปที่ฟิตเนสนะหรืออะไรอย่างเงี้ยหึงเขาแค่แบบบางทีเขาก็แค่จะเอาชนะแค่นั้นเลยครับเป็นคนต้องการชนะเพราะว่าตอนนั้นไม่ขำเลยตอนนั้นกลัวมากแต่ก็ยังไม่เคยทำอะไรที่เพราะว่าหนึ่งในกฎที่เราตกลงกันตั้งแต่แรกคือห้ามทำร้ายร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าทำปุ๊บจะเลิกปั๊บอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยเลือกที่จะทำร้ายร่างกายตัวเองไม่ได้ดูดีใช่ครับนั่งตบหน้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในละครที่พี่โอเล่นเลยอะใช่หรือว่ามีหน้าบวกใบบุญพี่โอถึงเล่นเก่งไม่เกี่ยวดูแล้วชอบนะเนี่ยมีหน้าบวกใบบุญถึงเล่นมันไม่เหมือนกันมีบวกใบบุญโอก็ทำร้ายคนอื่นไม่เหมือนกันแล้วแต่อันนั้นพอเวลาเราเห็นมันก็สงสารนะครับคือเราไม่ได้กลัวเรารู้สึกสงสารเพราะว่ามันเกิดจากการที่เขาทำเราไม่ได้เขาก็เลยทำตัวเองอะไรเงี้ยเลยรู้ว่าเวลาคนตบหน้าตัวเองโหมันเจ็บนะแต่โอก็เรียนรู้อารมณ์และการแสดงออกมาจากเขานั่นแหละเพราะว่ามันก็เห็นว่าเวลาคนที่มันทำอะไรไม่ได้จนต้องทำตัวเองเนี่ยมันน่าสงสารแต่มันก็มีความน่ากลัวเบาๆอะไรเวลานั้นพี่โอรู้สึกอะไรคะรู้สึกว่านี่มันสนุกดีมันท้าทายว่าเราได้เจออะไรที่มันชาเลนจ์หรือว่าไม่เอาพอคนลุกว่าแบบว่าไม่ได้คิดอะไรครับก็แค่คิดว่าเขาเป็นแบบนี้นะ
อะไรประมาณนั้น แต่ตอนแรกที่เข้ามาเขาไม่ได้เป็นให้เราเห็นแบบ โอ้ย นี้ ใส โอ้ยน่ารักแบบถึงแบบชอบ ๆอ่อนๆ น่าเอ็นดูแล้วเมื่อไหร่เขาถึงจะคลายตะ อันเนี้ ขาย บออกมาความจริง จำไม่ได้ว่าครั้งแรกที่เขาแบบจะเอาชนะให้ได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรแต่ว่ารู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือทุกวันก็จะมีแต่เหตุการณ์อะไรลักษณะแบบนี้ แต่เวลาดีๆเขาก็น่ารักครับแต่แค่เวลาแบบโอ้ยน่ากลัวมากครับตะโกนเสียงดังโวยวายแล้วก็จะเอาชนะเขาเป็นคนชอบเอาชนะทุกคนแม้กระทั่งพนักงานเก็บตัวหนัง หรืออะไรก็ตามที่แบบจะไปทะเลาะกับเขาทำไมเนี่ยก็จะเอาชนะให้ได้ แล้วความเป็นพี่โอ ถูกต้องครับโอก็จะแบบไม่ดูแล้วครับไม่เป็นไรขอบคุณครับโอก็จะเดินหนีไปก่อนเลยก็จะมาโหโออีกแทนที่จะยืนข้างๆเขาคอยช่วยเหลือเขาให้เอาชนะพนักงานตัวคนนี้ให้ได้โอก็จะไปเอาชนะเขาทำไมกลับบ้าน แพ้บ้างก็ได้อย่างนี้ ใช่ครับก็เลยกลายเป็นโมโหเสร็จปุ๊บมาถึงที่รถปุ๊บแล้วก็จะลากเราลงไปเอาชนะคนนั้นให้ได้ก่อนไม่งั้นเขาจะติดค้างแล้วสุดท้ายเวลานั้นพี่โอยังไงคะต้องไปเอาชนะพนักงานเก็บตัวนั้นเราก็ต้องลากเขาขึ้นรถขับรถออกไปให้ได้ที่สุดแต่เขาก็เคยที่แบบเปิดประตูจะกระโดดโอ้เยอะฮะผ่านอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยแล้วตอนนั้นทำไมเราถึงยังทนคะพี่โอเพราะพี่โอก็เลือกได้อะแต่ทำไมยังทนเพราะความรักเหรอคะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนสนิทที่ชื่อพี่ตังก็แบบเขาบอกว่าตอนนั้นไม่เข้าใจว่าโอจะทนทำไมทนไปเพื่ออะไรตอนนี้ก็ตอบตัวเองนะเวลานั้นไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะรู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะเขารักเราแหละตอนนั้นคือยังวัยรุ่นอยู่ไหมคะพี่วัยรุ่นฮะเพิ่งเล่นโฮมโรงจบใหม่ๆความเป็นวัยรุ่นมั้งมันอาจจะรู้สึกว่ามันแบบมันก็รักบ้างรักแรงเกลียดแรงมันก็อาจจะตอนนั้นอาจจะยังตื่นเต้นหรือเปล่าคะไม่ได้ตื่นเต้นไม่รู้เลยแล้วถ้าวันนี้มาเจอคนแบบนั้นอีกสวัสดีไม่เอาแน่นอนไม่เอามันท็อกซิกเอาคนที่มีความสบายใจก่อนเคยไปดูบทสัมภาษณ์พี่บอกว่าเวลาพี่โอมีแฟนพี่โอจะเป็นคุณลุงพี่โอเคยให้สัมภาษณ์อยู่ว่าพี่โอจะเป็นคนแบบชอบสอนชอบแนะนำเพราะส่วนใหญ่แฟนอาจจะเด็กกว่าโอจะเป็นผู้ใหญ่ที่ทำตัวเป็นเด็กจริงๆพี่โอดูเป็นเด็กเพราะอาจจะด้วยคาแรคเตอร์ของการเป็นแดนเซอร์มาก่อนมันมี movement อะไรที่มันทำให้เราดูแบบดูไม่นิ่งเลยมีความเป็นเด็กแต่ลึกๆอินเนอร์ของเราคือคนที่ชอบแนะนำสลับกันละลึกๆอินเนอร์เนี่ยเป็นเด็กคือเวลาออกรายการนะครับโอจะค่อนข้างเงียบและนิ่งเพราะฉะนั้นเวลาคนเจอตัวจริงก็จะตกใจเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างขยับตัวตลอดเวลาแล้วก็อยู่นิ่งไม่ได้เป็นคนดุกดิกไม่เป็นธรรมชาติที่สุดคือตอนแสดงคืออะไรคะทำไมไม่รู้ครับไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเพราะความเป็นแดนเซอร์ไหมคะที่ทำให้เราต้อง move ตัวเองตลอดเวลาอันนี้โอเคยคิดเหมือนกันครับว่าทำไมต้องแบบหรือรู้สึกเร็วไปหมดอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่ามันเกิดจากการพยายามฝึกการแสดงจนเอามาใช้เป็นนิสัยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะแล้วก็ตอนหลังๆไม่หาสาเหตุแล้วก็รู้ว่าเราเป็นคนแบบนั้นอย่างเช่นน้องสาวจะหงุดหงิดเวลาโอดีใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วทุกวันเช่นรถแท็กเตอร์เพื่อดีใจเพื่อไม่เคยเห็นหรอก็เคยเห็นแต่ว่าวันนี้รถแท็กเตอร์มันไม่ได้อยู่รูปเดิมแล้วมันก็ไม่อยู่ที่เดิมหรือว่าอย่างเช่นขับรถไปทะเลแล้วทะเลไม่เคยเห็นหรอเขาก็จะแบบคอยขัดฟิลว่าทำไมก็ทะเลวันนี้มันไม่เหมือนทะเลวันนั้นนะแต่จริงๆอันนี้มันเป็นข้อที่ดีมากนะคะเพราะเราสามารถมีความสุขกับเรื่องง่ายๆได้โดยที่เราอาจจะง่ายไปหน่อยมันอาจจะง่ายไปว่าเธอก็เห็นบ่อยแล้วเธอจะโอ้ตื่นเต้นกับทุกเรื่องอะไรครับถ้ายกตัวอย่างตัวละครที่เราเคยเล่นอันไหนคือโออนุชิตที่สุดคะองค์อาจในคมแฝกโอว่านั่นคือเป็นมีความลุกลิกลุกลิกแล้วก็การ์ตูนอะไรเงี้ยครับนิดๆตอนที่เล่นเป็นองค์อาจก็คือสบายมากครับมันมีความแบบเหมือนอ่านบทแล้วก็เล่นตามนั้นแล้วก็พูดเยอะๆพูดไม่หยุดจริงๆก็เป็นคนค่อนข้างพูดไม่หยุดแต่บังเอิญเป็นคนอ่านบรรยากาศออกว่าสมมุติเราเริ่มพูดปุ๊บแล้วเราก็เริ่มเห็นแล้วว่าเขาอันนี้ต้องหยุดแล้วหรือว่าถ้าเกิดว่าในกลุ่มนั้นมีคนทำหน้าที่พูดเก่งแล้วเราจะไม่ทำหน้าที่ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเป็นคนเอนเตอร์เทนเหมือนถ้าเป็นเราเป็นพิธีกรเราจะต้องดูว่าใครไม่พูดเดี๋ยวเดทแอร์ไม่ได้เราต้องพูดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมูดมันจะไม่ค่อยดีจริงๆโอว่าเราคล้ายๆกันเพราะว่าเอกก็เป็นคนพูดเก่งตัวจริงพูดเก่งไหมฮะแล้วแต่เวลาใช่ไหมถ้าอยู่กับเพื่อนเนี่ยเพื่อนไม่พูดเราก็จะพูดอยู่กลุ่มไหนพูดเยอะๆแล้วฟังแล้วฉันก็เหนื่อยกับการพูดแล้วฉันทำงานมาเยอะแล้วจริงๆก็คล้ายๆกันครับคือเวลามีคนบอกว่าเราเป็นแบบไหนโอก็ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่กับใครที่ไหนสมมุติโอจะมีเพื่อนเป็นรุ่นพี่ในวงการโอก็จะเป็นเด็กน้อยเงียบมากก็ปล่อยให้พี่ๆเขาพูดไปพี่นกพี่ใหม่หรืออะไรเงี้ยโอก็จะดูเป็นเด็กน้อยฟังเขาครับอะไรเงี้ยแต่ว่าพออยู่กับกลุ่มอื่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอยู่ในกองถ่ายถ้ามีแต่นักแสดงรุ่นใหญ่เนี่ยไม่พูดอยู่แล้วเราก็ต้องนิ่งๆใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่าไปถึงปุ๊บเป็นศาลพระภูมิให้ทุกคนไหว้แล้วเนี่ย ก็คือวันแรกเท่านั้นฮะที่คุณจะเห็นโอนิ่ง
หลังจากนั้นอ่า มีน้องคนหนึ่งเขาแบบโหชื่นชมโอมากเลยอะอยากทำงานกับพี่โออะไรเงี้ยพอทำงานด้วยกันปุ๊บเขาก็พี่โอใจเย็นๆนะพี่โอตั้งใจทำงาน อ๋อเขาดูเราเป็นเด็กซนเนี่ย โอซนมากครับแล้วเขาก็มีแบบลืมเอาบทมาขอยืมหน่อยบทพี่โอเขาบอกโอก็อายมากเพราะว่าเขาต้องนึกภาพว่าบทโออันนี้ต้องมีแบบตัวหนังสือเยอะๆเลยทำไมบทพี่โอมันใหม่จังฮะ เราอ่านบทแต่เราไม่ต้องทำให้มันเราไม่ต้องเขียนอะไรสกปรกลงไปสิ แปลกมากอ่ะเป็นนักแสดงจัดละครจะนึกถ้าโออนุชิตความเข้าใจของคิดว่าบทจะต้องแบบไฮไลท์สีเยอะๆมีขยายมีไอ้นี่ไอ้นั่นขยายความนู่นนี่นั้นไม่ฮะบทของโอจะเป็นปกสีสวยๆที่วางปุ๊บจะรู้ว่าเป็นปกของโอแค่นั้นแล้วก็ไม่เขียนอะไรเลยก็เขียนว่าโออนุชิตแล้วมันไม่มีดีเทลขยายความอะไรของตัวเองเพราะเก็บอยู่ในหัวอยู่แล้ว In my mind yes โอ้เข้าใจได้เพราะต้องการของที่มีให้มันเนียบสวยอย่างเงี้ยเหรอคะมันเป็นสไตล์เราก็แค่ไม่ได้พกปากกาเอาจริงๆโอเชื่อว่าพอเรามีประสบการณ์แล้วพอเรารู้จักตัวละครแล้วครับการเขียนกำกับมันจะบล็อกไปในความรู้สึกโอนะหรืออาจจะเป็นข้ออ้างหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจละแต่ว่าเพราะบางทีเราต้องเล่นคำพูดนี่แหละแต่ว่าต้องเล่นหลายๆแบบถ้าเราเขียนแล้วเราตั้งใจมาแล้วว่าเดี๋ยวฉันจะไปแบบนี้เนี่ยโอ้ว่าบางทีมันก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะมาแบบไหนใช่ไหมเพราะการเล่นละครมันต้องเล่นกับคนที่เหมือนเราต้องฟังจริงเห็นจริงเราถึงจะ react จริงใช่ครับแต่ถ้าเราบอกทุกอย่างว่าฉันจะต้องอย่างนี้มันก็กลายเป็นฟิกทุกอย่างไปทั้งหมดมันก็ไม่ธรรมชาติใช่ครับเคยดู Godfather ป่ะเขาบอกว่ามาลอนแบนโดไม่อ่านบทเขาเชื่อว่าเวลาเราคุยกันเนี่ยคุณไม่รู้อยู่แล้วว่าคุณจะพูดอะไรเพราะฉะนั้นมาลอนแบนโดก็คือไม่อ่านบทเวลาเล่นก็คือเอาบทตัวเองแปะไว้ที่นักแสดงด้วยกันแล้วเขาก็จะคือพูดบทณเวลานั้นโอ้แบบเฮ้ยจริงเหรอโอเคอยากทำแบบนั้นมากจังแต่ว่าอันนั้นก็คงต้องเฉพาะคนถูกต้องไม่ใช่ใครจะทำได้ทั้งหมดทำได้แต่เขามีพรสวรรค์แต่ตอนหลังๆโอก็เลยจะชอบเอาข้ออ้างของผู้ใหญ่ที่ได้รับการเชื่อถือเนี่ยไปพูดต่อเช่นพี่เก้งจิระมลิกุลผู้กำกับ15 ค่ำเดือน 11บอกว่าคุณทำให้คนอื่นร้องไห้ได้โดยคุณไม่ร้องไห้ผมว่าคุณสุดยอดบอกว่าโอ้โหเท่านั้นแหละบันทึกอยู่ในหัวเลยเวลาไปเล่นฉากไหนที่ต้องร้องไห้อะเพราะว่าแต่พี่เก้งบอกว่าดีพี่เก้งบอกว่าถ้าโอทำให้ทุกคนร้องไห้โดยที่โอไม่ร้องไห้โอจะเจ๋งกว่านะเราก็รีเฟอร์คนแบบนี่ไงแล้วก็ดูว่าเราไม่ได้ทึกทักเอาเองแต่ถ้าทำแบบนั้นจะมีเรื่องอื่นต่อไหมฮะโอก็จะมีต้องดูก่อนว่าผู้กำกับคนไหนเล่นได้ไหมก็บอกบทเขาเขียนมาแบบนี้ถ้าผมอยากให้คุณร้องคุณก็ต้องร้องตอนนี้ก็ถึงได้ครับทำอะไรบอกมาเลยครับพี่โอเป็นคนติดไหมคะคนชอบบอกว่าพี่โอติดเหมือนกันนะแล้วโอก็จะไปถามต่อว่าคำว่าติดหมายถึงอะไรแล้วมันเป็นnegative หรือเป็น positive เพราะมันสามารถตีความได้แบบบางคนติดด้วยแบบเหมือนไม่เข้ากับใครก็ไม่ได้มีเป็นความเป็นตัวของตัวเองชัดเจนแต่ขณะที่บางคนบอกคำว่าติดคือแบบดูเป็นศิลปินมีแบบมันดูสวยดูแบบมีพรสวรรค์ส่วนตัวที่ไม่มีใครสามารถทำได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าติดกับแปลกก็คล้ายๆกันใช่ไหมแต่พี่โอสำหรับอะถ้าฟังมานะด้วยความที่ยังไม่เคยทำงานกับพี่โอแต่ที่ฟังมาเขาบอกว่าพี่โอติดแต่เป็นคนติดที่ทำงานได้คนติดที่ทำงานได้คือเยี่ยมมันมีติดที่ไม่ทำงานกับคนอื่นอันนั้นก็ไม่เป็นไรตามคนต่างอยู่แต่ถ้าติดทำงานได้คืองานเขาจะเป็นงานคุณภาพงานที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้เขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบอันนี้คือเป็นงานมาสเตอร์พีซทุกชิ้นงานขอบคุณครับเรามาคุยเรื่องโสดใช่ไหมเราก็ไปเรื่อยหลายอย่างเราก็ไปหลายอย่างเพราะว่าชื่อเสียงที่ได้ยินมาของพี่โอคือดีมากๆแล้วอะไรคือข้อที่ไม่ดีที่พี่โอคิดว่าตัวเองมันไม่ค่อยโอเคอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันนอกรอบโอจะรู้สึกว่าเวลาคนโอ้ชอบพี่โอมากเลยอยากรู้จักมากขึ้นโอก็จะเชื่อเถอะครับว่าถ้าชอบรู้จักกันแค่นี้ดีแล้วพอแล้วไปอยู่เพราะว่าข้อเสียอย่างหนึ่งของโอที่โอรู้ตัวก็คือโอไม่ค่อยใส่ใจคนที่สนิทมากๆอย่างเช่นคนในครอบครัวแล้วเขาก็สอนโออีกนะบอกถ้ารู้แล้วทำไมไม่แก้ไขล่ะครับหรืออะไรอย่างเงี้ยโอก็แบบแล้วคุณมีนิสัยเสียของคุณที่คุณรู้ไหมเขาก็จะบอกมาปุ๊บทำไมไม่แก้ล่ะเขาก็มันไม่มีใครทุกคนที่รู้ว่าข้อเสียของเราคืออะไรแล้วจะแก้ได้อะไรประมาณนี้แสดงว่าพี่โอก็รู้เพียงแต่ว่าก็มันบางทีมันก็ยากนะมันติดเป็นนิสัยใช่ครับบางคนรู้ว่าแป้งและน้ำตาลไม่ดีก็ยังเสิร์ชหาโรตีสายใหม่ใกล้ฉันอยู่โอ้ก็บอกมันคือแป้งกับน้ำตาลนะมันคือแป้งกับน้ำตาลนะนี่เจอแล้ว2 กิโลห่างจากนี้ก็จะไปกินเนี่ยก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเรื่องไม่ดีของเรามันอาจจะแตกต่างกันเวลาเอายกตัวอย่างก็จะพบว่าอย่างเช่นอันเนี้ยมันก็คือของไม่ดีเหมือนกันแต่เราก็เลือกที่จะกินอย่างอร่อยมันก็คงคล้ายๆกันแหละและในฐานะแฟนล่ะคะพี่โอ
พี่โอคิดว่าข้อที่ไม่ดีของเราในฐานะแฟนคืออะไรเพราะว่าถ้าจะอวยมากๆเดี๋ยวมันน่าเบื่อเราก็ต้องมีมนุษย์ทุกคนมันต้องมีดีไม่ดีเนาะอะไรที่พี่โอมองว่าเราในฐานะแฟนไม่ค่อยดีโอเป็นคนไม่พูดซึ่งจริงๆแล้วการสื่อสารคือเรื่องที่สำคัญที่สุดในการคบกับใครไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวทุกความสัมพันธ์ควรจะคุยกันนะทำไมไม่พูดเพราะอะไรคะเพราะโอรู้สึกว่าเราต้องรับให้ได้ก่อนว่าเขาเป็นคนแบบนี้แต่โอจะมีวิธีการเปลี่ยนตัวเองมากกว่าทีนี้มันก็เลยอาจจะเป็นปัญหาอย่างเช่นข้อหนึ่งเลยนะที่โอมไม่ชอบสุดๆเลยนะคือคนขับรถไม่ดีคนขับรถไม่เปิดไฟเลี้ยวนี่คือทนไม่ได้0 ถึง 100ได้อย่างรวดเร็วมากแล้วสมมุติถ้าต้องคบกับใครก็จะต้องลองนั่งรถที่เขาขับก่อน1 ครั้งถ้ายังอยู่ในช่วงการพัฒนาในขั้นต้นเนี่ยก็อาจจะไม่เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ขับรถชิดเลนซ้ายแล้วก็อาจจะไม่ไปต่ออะไรอย่างนั้นครับแต่ถ้าชอบมากเดี๋ยวผมขับให้ฉันจะไปต่อกับเธอจะได้ไม่ต้องหงุดหงิดแต่ฉันจะไม่หงุดหงิดเพราะฉันเดี๋ยวเราขับเองพี่โอผ่านความรักมาก็มีแบบหลากหลายแบบทุกวันนี้พี่โอยังเชื่อมั่นในความรักไหมคะเชื่อครับเชื่อ100%ว่าความรักมีอยู่จริงและความรักมันก็คือเป็นพลังที่มีคุณค่ามากถ้าเราใช้ในทางที่ดีรักแท้ยังมีอยู่จริงยังมีอยู่แน่นอนแต่รักแท้ก็มี expire คือสมมติเขาบอกว่ารักเราก็รักแต่วันที่เลิกกันก็คือไม่รักแล้วไงเพราะฉะนั้นมันก็มี expire แหละมันไม่ใช่โปรโมชั่นแต่เมื่อแฟกต์เหตุผลอะไรข้อเท็จจริงมันเปลี่ยนไปความรักแท้นั้นอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ใช่ครับโอ้แล้วสเปคล่ะคะพี่โอบอกว่าพี่โอมีความแบบไม่ได้เจาะจงเลยคืออะไรยังไงก็ได้ฉันขอแค่รักเขาที่คนเนี้ยคือพี่โอมีความลื่นไหลพี่โอบอกว่าไม่ได้จำสูงต่ำดำขาวเลยไม่ได้สนใจขอแค่คนเนี้ยใช่ครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าถ้าเราไม่เปิดใจที่จะคบเราจะรู้ได้ไงว่าคนนี้มันคือคนที่ใช่สำหรับเราโอเชื่อในเรื่องบุญบาปเชื่อในเรื่องกรรมที่สร้างกันมาอะไรประมาณเนี้ยมันมีจริงนะครับคนที่เจอปุ๊บแล้วแบบเอ้ยรักแรกพบเหรอคะโอก็ยังเชื่อว่ายังมีอยู่ชาติที่แล้วโอก็อาจจะทำกรรมไว้หลายๆคนก็ได้ก็เลยต้องทีละคนเคลียร์ไปก่อนอะไรประมาณนั้นครับเชื่ออย่างนั้นแต่ว่ามันก็จะมีบางคนที่ลองทำความรู้จักกันก่อนแล้วถ้ามันไม่ได้มันก็คือไม่ได้อะไรครับแล้วสเปคต้องมีไหมคะต้องเด็กกว่าไหมที่บอกว่าไม่จำเป็นครับคือแก่กว่าก็ได้ครับแก่กว่าก็ได้ครับอยู่ที่ว่าเราคุยแล้วเราชอบใช่ครับและอะไรที่แบบไม่แบบเนี้ยนอกจากขับรถหยาบคายโอไม่ชอบคนพูดคำหยาบแล้วโอก็อย่างน้อยมีความเชื่อขั้นพื้นฐานคล้ายๆกันเช่นseniority มารยาทสุภาพหยาบคายนี่ได้แหละแต่ว่าคงไม่ใช่ในที่สาธารณะอะไรประมาณอย่างนั้นครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อาจจะข้ามต่อไปจนถึงเป็นแฟนแต่วันนี้โสดยืนยันว่าโสดยังไม่ได้พร้อมจะเปิดใจให้ใครพร้อมครับพร้อมเหรอคะไม่ได้ปิดแต่แค่เปิดไปแล้วแต่ไม่เห็นมีใครเข้ามาเลยเนี่ยจริงเหรอยังพี่โอจริงเหรอคะแล้วส่วนใหญ่มันคนที่เข้ามาเขาจะไปเจอกันที่ไหนคะอย่างน้อยต้องรู้จักกันก่อนนะอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนหรืออย่างคนล่าสุดก็คือเพื่อนแนะนำแล้วก็ลองคุยดูอะไรประมาณนี้ฮะแต่ว่าคนเราอย่างที่บอกพอมันทำกรรมกันมาแล้วโอก็เชื่อว่าความบังเอิญไม่มีอยู่จริงในโลกนี้เดี๋ยวมันก็เจอครับพี่โอเคยคาดฝันว่าอยากแต่งงานอยากอะไรไหมคะมีครอบครัวมีงานแต่งในฝันเคยคิดเอาไว้ว่าถ้าแต่งงานจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ก็คือเคยคิดกับแค่คนนั้นคนเดียวว่าถ้าแต่งงานโอ้มันต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเลยอะไรประมาณนั้นแสดงว่าคนนั้นรักก็ส่งผลกับหัวใจพอสมควรอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องลูกคิดมาตั้งแต่แรกแล้วครับว่าไม่อยากมีลูกไม่อยากมีครับเพราะอะไรคะเพราะว่าโอดูจากสิ่งที่เราทำกับแม่เอาไว้แล้วเขาบอกว่าถ้าเรามีลูกจะกลับมาแรงกว่าหลายเท่าฉันจะมาทวงทุกอย่างของฉันคืนก็เลยไม่มีดีกว่าเรื่องลูกค่ะบางคนเขาก็จะบอกว่าไม่ได้อยากมีแฟนเลยแต่อยากมีลูกเพื่อให้ลูกคอยมาดูแลฉันตอนที่แบบแก่เท่าแต่ปัจจุบันก็จะมีเด็กบางคนก็จะบอกว่าหน้าที่ในการดูแลพ่อแม่ไม่ใช่หน้าที่ของลูกพี่โอมุมมองเรื่องนี้โอว่าเพราะว่าเขาเกิดมาในยุคนี้แล้วหลายๆอินโฟเมชันมันก็เข้าหัวเขาอะไม่แปลกที่เขาจะคิดแบบนั้นได้อะไรเงี้ยแต่เราก็คงจะโชคดีหรือมีกรรมที่ดีถ้าเรามีลูกที่แบบคิดไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยถึงตอนนั้นมันคงเป็นเรื่องของเวรกรรมณเวลานั้นเราอาจจะมีแฟนก็ได้เราก็ดูแลกันไปแต่ว่าเรื่องลูกก็คือไม่คิดว่ามันต้องเป็นหน้าที่ของใครอะไรไม่ได้เป็นภาระของใครใช่แต่ถ้าเกิดว่ามีลูกที่ดูแลเราก็คงคือไม่ใช่หน้าที่ถ้าเขาทำมันก็ต้องเป็นความรู้สึกของเขาที่เขาอยากจะทำใช่ครับแล้วพี่โอเป็นแบบไหนคะตอนนี้ก็อยู่กับคุณแม่อยู่แต่เราก็เกิดมาในยุคที่ควรจะต้องดูแลพ่อแม่เนาะเป็นความสุขที่ได้ทำเป็นสิ่งที่ควรจะททำเป็นสิ่งที่ควรจะทำเป็นสิ่งที่ควรจะทำเพราะว่าเราเกิดมาในตะวันออกครอบครัวตะวันออกก็อยู่กับพ่อแม่กันหมดส่วนใหญ่ก็ควรจะทำ
วันเนี้ยพี่โอโสดอนาคตข้างหน้าไม่รู้ แล้วพี่โอวางแผนเรื่องการใช้ชีวิตโสดยังไงอย่างการงานค่ะพี่โอยุคนี้ต้องบอกว่างานในวงการบันเทิงมันก็อย่างละครมันก็เปิดน้อยลงพี่โอมีการวางแผนการทำงานอะไรยังไงหรือไม่วางเลย แล้วแต่บุญตกรรมไม่วางแผนเลยเวลามีคนถามว่ามีงานอื่นนอกจากการแสดงไหมก็คือไม่มีคนก็จะไม่มีได้ยังไงเดี๋ยวยุคนี้มันต้องมีโอก็ฟังก็โอโชคดีเรื่องงานที่ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะแล้วเราก็เป็นแดนเซอร์แล้วก็มาเป็นนักแสดงในโชคดีมากเพราะไม่คิดว่าจะชอบเลยอะไรครับเพราะฉะนั้นพอตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบงั้นก็คงต้องชอบก่อนแหละแต่มันก็จำได้น้องสาวเคยบอกว่าตัวเองไม่ทำอะไรในสิ่งที่ไม่ชอบอยู่แล้วนี่เป็นเสียงประชดว่าไม่มีใครมาฝืนเธอได้นะโอก็บอกว่าเป็นนักแสดงไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่ชอบอยู่แล้วเราถูกกำกับมาตลอดนี่การมีปากเสียงในบ้านนี้นี่เอาเป็นบทละครได้เลยขั้นกว่าสนุกคือแบบว่าแต่ก็จริงแต่พี่มองว่ามันสนุกไหมคะการที่เราได้เป็นคนบ้าทั้งที่เราไม่ได้บ้าการที่เราได้ทำนั่นทำนี่ก็จริงพี่โอการเป็นคนบ้าพี่โอมีคนถามเล่นเป็นผีอย่างเขาคนถามว่าไม่มีแฟนจะอินได้ไงโถเราเล่นเป็นผีได้เลยยังไม่เคยตายเรายังเล่นได้เลยมันก็ต้องทำให้เราอินผมก็ไม่เคยฆ่าคนมาก่อนก็เป็นฆาตกรได้แต่ว่า หลายๆสิ่งนะฮะก็พบว่าตอนถ้ามีประสบการณ์ร่วมมันจะคนละอย่างต่ำอย่างเมื่อก่อนเคยเล่นบทที่แบบพ่อแม่เสียอะไรเงี้ยก็เสียใจนะตอนเล่นก็รู้สึกเสียใจมากแต่วันที่คุณพ่อเสียจริงๆเชื่อมั้ยมีแวบหนึ่งกลับไปคิดว่าโหไม่เหมือนที่เคยเล่นมาเลยว่ะความรู้สึกต่างกันลิบโลกไม่เหมือนเลยครับมันไม่ใช่แค่เสียใจมันมีอะไรหลากหลายอยู่ในนั้นอะไรครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยก็คือยังไม่รู้ว่าถ้าเรามีลูกจะรู้สึกยังไงอันเนี้ยก็คงเป็นสิ่งที่ไม่รู้เหมือนกันก็ลองเวลาเล่นละครอาจจะเทียบเคียงแต่มันไม่ได้เหมือนจริงๆที่เราไม่มีทางเหมือนเนาะที่เราเจอค่ะงานพี่โอก็เป็นคนทำบุญมาดีแต้มบุญสูงก็ยังมีงานเรื่อยๆครับก็ค่อนข้างเราตั้งใจทำงานแหละโอว่านะพอเราตั้งใจทำงานแล้วก็ไม่ได้ทำตัวไม่ดีคนเห็นว่ารับผิดชอบอย่างน้อยเขาก็คงไอ้นี่มันทำงานได้อะไรประมาณโอว่าก็คงเป็นสิ่งมาตรฐานที่เราควรจะทำในฐานะนักแสดงแล้วพี่โอมักจะได้อะไรใหม่ๆเป็นการเปิดโลกใหม่ๆบทอะไรใหม่ๆที่แบบยุคนั้นพี่โอนี่คือคู่จิ้นเบอร์ต้นๆในยุคที่ยังไม่มีซีรีส์วายใช่ยังไม่มีคำว่าคู่วายเลยใช่พี่โอมีคู่จิ้นต้องบอกว่าอันนั้นเป็นอะไรที่ว้าวมากว่าหนึ่งคือเขากล้าทำ2คนดูก็แบบมันมหาศาลยุคนั้นนี่มันกี่10 ปีที่แล้วมันนานจริงๆจำได้ว่าเกิน10 ปีครับยังโอรู้สึกว่าเรื่องแรกน่าจะหมายถึงพรุ่งนี้ไม่สายเนาะใช่ไม่ใช่เล่นกับน้องพรุ่งนี้ก็รักเธอเล่นกับน้องฟลุ๊กนะน้องฟลุ๊กก็คงต้องเป็นมุมมองของ exact ของพี่บอยแหละครับเพราะเขาเคยมีคู่ในเรื่องรัก8,900มาก่อนแล้วมันก็ประสบความสำเร็จดีมันก็เลยก็ลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยลองดูกระแสว่ายังไงตอนนั้นฟีดแบ็กมาแบบคือถ้าคนดูเด็กๆดูยุคนี้ก็แบบเป็นเรื่องปกติไม่ปกติของยุคนั้นมันไม่ปกติของยุคนั้นที่จะมีคู่แบบนี้ส่วนใญ่มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบสมมติพ่อแม่ลูกแอบเป็นแล้วลูกก็กลายเป็นดราม่าอะไรอย่างนั้นใช่ถ้าเป็นช่อง3579ทำเนี่ยมันจะไม่ใช่มาจีบกันหวานแบบแน่นอนมันไม่ใช่ไม่ได้ดูเป็นรักที่เป็นความรักแต่มันเป็นรักผ่านดราม่ามรสุมชีวิตกีดกันอะไรเงี้ยอันนี้มันมีความแบบพ่อแง่แม่งอนมันดูน่ารักมันเหมือนดูพระนางคู่น่ะหนึ่งเล่นแล้วก็มาที่เล่นกับวีอันนั้นก็โอ้โหพี่โอได้งานที่เรียกว่าเป็นมาสเตอร์พีซแต่เริ่มต้นตั้งแต่โหมโรงเลยอันนั้นก็เป็นมาสเตอร์พีซที่เป็นที่จดจำครับเรื่องไหนที่ชอบสุดคะพี่โอหรือพูดไม่ได้ชอบโหมโรงชอบทุกเรื่องครับแต่ว่าโหมโรงอาจจะเป็นเรื่องที่ถือว่าแสดงเพราะตอนเล่น15 ค่ำเดือน11ครับมันคือใช้ตัวเองแหละเพราะเรายังไม่รู้ว่าการแสดงคืออะไรเพราะฉะนั้นสมมติตัวละครมันโกรธโอก็คือเข้าไปนั่งแล้วโอก็โกรธได้โออนุชิตที่โกรธในณเวลานั้นคนไม่รู้จักเราอยู่แล้วผมไม่ย่านชิบหายเลยหรืออะไรประมาณนั้นมันก็คือโกรธในฐานะตัวเราแต่โหมโรงเนี่ยมันคือนักระนาดที่หยิ่งพยองแล้วก็ชั้นเหนือที่สุดและในสยามประเทศเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลามันมองใครมันก็จะมีความแบบซึ่งตัวจริงของโอคือณเวลานั้นไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่เหมาะกับวงการนี้อะไรประมาณนั้นนะนี่คือเป็นความประทับใจที่ทำให้เรารู้สึกอินกับบทจริงๆใช่ครับแล้วตอนถ่ายทำมันโหเชื่อครับการประชันแต่ละครั้งเทคแล้วเทคอีกเพราะว่าโอไม่ได้ตีระนาดเป็นใช่ไหมมันก็ต้องใช้วิธีการถ่ายทำช่วยก็คือซิงตีปุ๊บซิงไม่ซิงก็คือจะมีผู้กำกับแล้วก็นักผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีคอยดูด้วยกันไม่ซิงเขาก็เทคไม่ซิงอันนี้ซิงแล้วแต่การแสดงคือเกรงไปดูไม่เก่งโอ้ยมันเทคจนโอเงยหน้ามาตากล้องอย่างเงี้ย
แล้วเราก็ ไม่ได้สักทีวะ โหรู้สึกเหมือนเราเป็นตัวถ่วงรู้สึกไม่ดีเลยฮะเกรงไปหมดจนกระทั่งเขาถ่ายทำเสร็จปุ๊บพี่อิดเอาที่ตัดต่อประชันครั้งแรกมาให้ดูแล้วก็นั่งดูโอก็ไปยืนดูไกลๆแล้วก็มันเท่มากเฮ้ยมันนั่นเราอะเนี่ยพอมันมีมุมกล้องช่วยมันนู่นมันนี่อะไรครับมันดูเป็นในสอนแล้วมันก็ดูเท่จริงๆแล้วตอนนั้นโอก็เลยรู้ว่าเฮ้ยถ้าเราอินและเชื่อเราจะเป็นอะไรก็ได้ในโลกใบนี้เลยหลังจากนั้นโอก็รู้สึกว่าชีวิตของโอมันก็อยู่บ้านปกติเป็นลูกที่เอาแต่ใจตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าพอออกมานอกบ้านปุ๊บโอได้กลายเป็นฮีโร่ทางดนตรีซึ่งชีวิตจริงฉันก็ไม่ต้องมาถึง10 มาคนเดียวก็ตายแล้ว ในอังกอร์คือตอนโอรับบทโอแบบอ่านบทปุ๊บเรารับตรงนี้ได้ยังไงวะทำไมเราถึงอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้ทุกแขนงแต่พอไปเล่นแล้วมันสนุกมากครับมันสารฝันเราใช่ไหมคะว่าแบบวิตายแล้วฉันก็ทำได้นะฉันไม่ได้เป็นแค่โออนุชิตฉันสามารถเป็นได้ตัวกระเปียกเท่านี้แหละแต่พอไปอยู่ในทีวีเราก็ปุ๊บใช้มีดพกพับโอ้โหเท่เลยมีเรื่องใหม่โอ้โหใช้คาถาอาคมแบบอย่างสนุกฮะพี่โอแบบได้โอกาสดีๆแล้วพี่โอมีโอกาสที่ดีพี่โอก็คว้ามันไว้และทำให้ดีที่สุดและถ้าถามถึงนอกจากการวางแผนงานครับการวางแผนเรื่องการเงินล่ะคะพี่โอทำไมพี่โอทำได้กันหนึ่งในกรรมอันยิ่งใหญ่ของโอก็คือการเงินโอเป็นคนไม่วางแผนอะไรเลยชีวิตก็ไม่ค่อยวางแผนเท่าไหร่โอเชื่อว่ามันอย่างที่บอกครับความบังเอิญไม่มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นมันก็กำหนดมาแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดอย่างนี้ก็ปล่อยเลยเหรอหรืออะไรปล่อยไปตามกำหนดเลยเหรอถ้าบอกว่าใช่มันจะดูเหมือนแบบทำไมไม่วางแผนอะไรเลยอะไรประมาณนั้นแต่ก็คือวางแผนสไตล์โออนุชิตวางแผนเหมือนไม่วางแผนอย่างเงี้ยเหรอคะไม่รู้เหมือนกันถ้าวางแผนคือการเช็คดวงก็คือเราก็เช็คอยู่เป็นระยะแต่แต้มบุญสูงโอเชื่อว่าอย่างนั้นโอเชื่อว่าตั้งแต่เด็กละเวลาอยากทำอะไรอยากได้อะไรมันจะค่อนข้างก็ได้แหละอธิษฐานไว้อะไรประมาณนั้นฮะแต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะอย่างโอรู้สึกว่าโอเล่นหนังที่ดีมากมาแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีความแบบอยากได้อะไรแล้วเพราะมันผ่านใช่ครับโอเชื่อว่าโอตายไปกับชาติมาเกิดโหมโรงจริงยังอยู่เลยมันคือหนังในระดับตำนานไปแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยได้เป็นแดนซ์อาชีพแรกในฝันก็คือเป็นแดนเซอร์ของทาทายังก็ได้แล้วตอนนี้มันก็แค่ทำให้ดีที่สุดมีโอกาสก็ทำให้ดีที่สุดยังมีความสุขกับการทำงานอยู่เพราะโอก็ยังรู้สึกการแสดงมันตื่นเต้นตลอดเวลาแล้วพี่โอเป็นคนเก็บเงินด้วยตัวเองไหมคะหรือให้คุณแม่เก็บหรือเก็บด้วยตัวเองค่ะเก็บอยู่ไหมคะโดยเปลี่ยนให้มันกลายเป็นหนี้สินคือมันต้องกลายเป็นหนี้ฮะแล้วเราถึงจะได้จ่ายไหมเพราะว่านี่พอมีนี่เราจะขยันเราจะไม่ขี้เกียจเนี่ยเราก็ทำงานเราก็จะได้แบบไม่ทำงานไม่ได้นะคุณมีอะไรที่คุณต้องรับผิดชอบเขาเรียกว่ามีหน้าที่ถูกไหมคะว่าพี่โออาจจะไม่ได้แบบไม่ได้วางแผนไม่ได้อะไรแต่เมื่อมีอะไรปุ๊บนี่คือหน้าที่ฉันจะรับผิดชอบให้ดีที่สุดฉันจะไม่ให้กระทบใครอย่างงานมันต้องทำครับมันคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์เราต้องมีงานทำแล้ววันนี้พี่โอยังเป็นคนโสดถ้าเวลาที่มีปัญหาเรื่องการทำงานเรื่องนู้นเรื่องนี้ปรึกษาใครคะค่อนข้างระบายมากกว่าเพราะท้ายที่สุดเราจะแก้ไขเองแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยคุยหรือไม่มีปัญหาไม่มีปัญหากับอะไรเท่าไหร่ไม่ได้มีปัญหาให้ต้องไปนั่งคุยอะไรกับใครใช่ครับอาจจะมีบ้างมีครั้งหนึ่งที่รู้สึกว่าเหมือนเราโดนรีเจ็คจากองค์กรหนึ่งตลอดเวลาแล้วก็ไปเฝ้าถามทุกคนที่เกี่ยวข้องกับองค์กรนั้นว่ามันเกิดจากอะไรโอทำอะไรผิดหรือเปล่าแล้วก็ไม่มีคำตอบแล้วก็มีวันหนึ่งมีพี่คนหนึ่งเขาคงรู้ว่าโอไปถามคนนั้นคนนี้เนี่ยเขาก็เข้ามาก่อนแล้วก็สิบข้ามหัวเลิกถามคนอื่นได้แล้วอะไรมันไม่มีคำตอบแต่ว่าเขาก็แค่รู้สึกว่าทางองค์กรเขาก็มีคำถามที่เขาไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าท้ายที่สุดโอก็พบว่าได้เรียนรู้ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วคุณไม่เข้าใจและถ้าคำถามนั้นมันจะได้คำตอบต่อเมื่อไปถามคนอื่นๆหรืออะไรพวกนั้นนะครับก็คือไม่ต้องถามไม่ต้องหาคำตอบปัญหามีไว้ให้แก้ไม่ได้ไปตามหาคำตอบเข้าใจปะนึกออกอย่างสมมติว่าเฮ้ยทำไมฝนมันต้องตกตอนนี้ตลอดเวลาวะคุณจะไปถามใครเนี่ยแล้วคำตอบมันคืออย่างมากถ้ามันตกเวลานี้เราก็เตรียมร่มเวลานี้เป็นการเรื่องอะไรเงี้ยมันอาจจะแก้ได้ตรงจุดมากกว่าทำไมรถมันต้องขึ้นสะพานข้ามแยกตลอดเวลามันเขียนป้ายไว้เนี่ยเห็นไหมใครจะตอบคำถามนี้หรออย่าไปเสียเวลากับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อะไรวันนี้เป็นคนโสดเลือกที่จะโสดณวันนี้แสดงว่ามันต้องมีข้อดีของการเป็นคนโสดคืออะไรคะพี่โอ
ทำไมคิดนานจัง มันมีข้อดีไปหมดเลยจนไม่รู้ว่ามันคือ ไม่รู้จะหยิบยกอะไรมาพูดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือสามารถบางคนชอบใช้แบบอยู่บ้านโง่ๆ นอนทิ้งตัว อะไรเงี้ยได้สบายเลยอะไรเงี้ยโดยไม่มีเหตุผลเพราะว่าคนเราไม่มีเหตุผลได้นะครับก็คือแค่แบบไม่อยากทำอะไรเลยก็ขี้เกียจทำไมอ่ะขอนอนหน่อยแล้ว ทำไมต้องมีเหตุผลด้วยหรอก็แค่อยากอยู่บ้านโง่ๆไม่คิดอะไรเลยอะไรประมาณนี้ซึ่งถ้ามีแฟนอาจจะต้องแบบต้องเจอที่ผ่านมามันคือต้องเจอกันไหมหรืออะไรบางทีพอแบบไม่อยากเจอเลยวันนี้อยากแบบนี้ไม่อยากเจอไม่ใช่ว่าไม่รักแต่ถ้าไม่อยากเจอปุ๊บอาจจะโดนมองว่าเธอไม่รักฉันหรอหรืออะไรแต่อันนี้อาจจะเป็นปัญหาถ้าเราคบกับคนที่อายุต่างกันเยอะๆใช่ไหมฮะเขาไม่เข้าใจเขายังอาจจะอยากไปเดินนู่นเขาจะพลังเยอะที่อยากจะไปเที่ยวอยากไปเจอโลกแต่ว่าลุงอยากอยู่บ้านแล้ว อยากนั่งกินป๊อปคอร์นดู Netflix ไม่ได้อยากไปแฮงเอาท์ปาร์ตี้ไม่ออกจากบ้านถ้าออกไปก็คือมารับได้ไหมล่ะแต่ถ้ามารับแล้วขับรถแย่ไม่ต้องมานะเรื่องเยอะอีกความอิสระแน่เลยใช่ไหมคะไม่ต้องแบบแต่โอก็ว่าตอนมีแฟนโอก็ไม่ได้คือการถูกมนุษย์ถูกควบคุมไว้มันก็เซ็กซี่ไปอีกแบบมันเราก็ชอบแหละดูมีแบบคนมาบีบบังคับเราแบบว่าสนุกอันนี้โอเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ามนุษย์ชอบถูกควบคุมโดยเฉพาะผู้หญิงมีสิพี่บางคนมันเหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรคะเหมือนแบบเหมือนเขาเป็นห่วงเป็นใยฉันเขาห่วงฉันเขาหึงฉันอะไรเงี้ยมันมีใช่ไหมตอนแรกโอแบบหรอมนุษย์เนี่ยนะชอบถูกควบคุมเขาบอกว่าง่ายๆเลยรองเท้าส้นสูงใส่ไม่สบายสุดๆแต่ทำไมถึงชอบโอก็บอกก็เขาใส่แล้วสวยเขาบอกไม่อันเนี้ยมันคือในด้านของความถ้าตีลึกลงไปอีกก็คือเราชอบถูกคอนโทรลชอบอะไรประมาณนั้นมันถึงได้มีโคเซ็ตมีอะไรประมาณบีบอ๋อเหรอเขาบอกมนุษย์ต้องถูกควบคุมมันถึงจะแบบมันคือรสชาติชีวิตถ้ามันฟรีไปทั้งหมดทุกอย่างแบบว่าฉันจะยังไงก็จริงมันไม่สนุกโอ้ก็ว่ามันถูกควบคุมนิดๆมันเซ็กซี่ดีค่ะสุดท้ายค่ะคนที่เขาดูอยู่อ่ะเขารู้สึกว่าแบบทำไมอนุชิตมีความสุขจังเป็นโสดแล้วฉันมันไม่สุขเลยอ่ะฉันถูกถีบให้โสดหรือว่าฉันไม่ได้อยากจะโสดแต่ฉันจำเป็นต้องโสดเขาจะมีวิธีคิดยังไงถ้าพี่โอจะแนะนำเขาใช้เวลาก่อนคุณจะเจอข้อดีของคุณเองโดยที่มันไม่เหมือนใครข้อดีแต่ละคนมันต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่าสุดโอไปงานแต่งงานแล้วก็เจอน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาแผลสดมากก็คือเหมือนจะเพิ่งเลิกเมื่อวานก่อนมาแต่งงานแต่งงานแล้วโอก็แบบสงสารมากแล้วเขาร้องไห้ตอนที่มีศิลปินคนหนึ่งตะโกนถามทุกคนในงานว่าขอเสียงคนโสดหน่อยซึ่งมันเฮฮาทุกคนยกมือไปจี้จุดคนนั้นก็คือยกแล้วก็ร้องโฮจนแบบตัวสุดเลยอ่ะโอ้แบบสงสารมากอะไรเงี้ยแล้วพี่จะร้องไห้ทำไมคะใช่สงสารแล้วโอก็บอกว่าแบบโอก็ไปบอกว่าไอ้นั่นมันโง่ไอ้นั่นมันโง่เองอะไรเงี้ยพยายามไปปลอบอะไรเงี้ยแล้วท้ายที่สุดก็พบว่าเอ้ยไม่ได้ปล่อยให้เขาปล่อยไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มีนะแล้วก็มีเพื่อนที่ก็หายเนาะอยากมีแฟนอะไรประมาณนี้ก็เข้าใจได้ครับเพราะว่าคนที่เขามีความสุขกับการมีแฟนแล้วก็ไปว่าเขาไม่ได้ก็คือถ้าคุณมีจุดหมายเอาไว้วิ่งตามแล้วก็ยังไม่เหนื่อยเป็นนักวิ่งมาราธอนก็ทำไปใช่บางคนก็มีความสุขกับการเป็นนักวิ่งจริงๆก็ทำไปอะไรครับแต่เราวิ่งมาเยอะละได้หลายเลสหลายเหรียญแล้วก็เลยเพราะว่าไม่วิ่งก็ได้แหละตอนนี้ก็หาคนเดินไปด้วยกันไม่ว่าจะวิ่งหรือเดินแต่ถ้าเราเลือกแล้วเราก็จะมีความสุขกับสิ่งที่เราเลือกจากที่ได้พูดคุยกันไม่แปลกใจค่ะว่าทำไมหลายคนบอกว่ารู้จักพี่โอแล้วจะรักเพราะว่าพี่โอเป็นคนมีมุมคิดอะไรที่มันสนุกที่ได้คุยเราอยากรู้ว่าพี่โอผ่านอะไรมาหลากหลายเนาะมันเหมือนเขาเรียกว่าตกตะกอนใช่ไหมคะว่าออกมาเป็นแบบนี้อันนี้เป็นสุขแบบฉันวันนี้ฉันโสดวันข้างหน้าเดินออกไปข้างหน้าพี่โอจะไปปิ๊งใครก็ได้ไม่มีใครรู้ได้แต่ถ้ายังโสดก็อยากโสดอย่างมีความสุขวันนี้ต้องบอกว่าโสด Society ได้แง่มุมดีๆมากๆเชื่อว่าคนฟังเนาะไม่ใช่ที่ได้ยินมาหรอกค่ะเชื่อว่าหลายคนได้ฟังก็จะรู้สึกว่าอาจจะรักมากรักน้อยแต่อย่างน้อยรู้สึกว่ามุมมองชีวิตของพี่โอมันให้ประโยชน์กับคนฟังมากๆวันนี้ต้องขอบคุณพี่โอมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะสนุกมากครับค่ะวันนี้นะคะก็มีของที่ระลึกนะคะเป็นกิฟต์เซตจากสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะคะห้างทองอรสาค่ะมี4สาขานะคะมีสาขาตากบ้านตากแล้วก็แม่สอดค่ะมอบให้พี่โอนะคะขอบคุณครับ